หากข้าก้าวไปข้างหน้าจงตามข้ามาหากข้าหยุดจงเร่งเร้าข้าหากข้าถอยกลับจงฆ่าข้าAlonso, sígueme, sígueme tiempo, apréndeme, deseo, mátate, ahí. ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าถ้าเราต้องอยู่ในป่าและต้องนอนเพียง3 ชั่วโมงหรืออยู่ในน้ำโดยห้ามนอนเป็นเวลา2 วันมีเวลากินแค่30 วินาทีเราจะทนได้ไหมแน่นอนว่าถ้าเป็นคนปกติก็คงทนไม่ได้แต่ถ้าเป็นหน่วยรบพิเศษความทนอาจจะมีมากกว่าแน่นอนแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนค่ะที่จะอดทนได้เสมอไปมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะผ่านบททดสอบเหล่านั้นมันไปได้และตัวอย่างที่เราจะแสดงให้เห็นนั่นก็คือหน่วยไกบินรบพิเศษแห่งกัวเตมาลาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องลอมนะคะวันนี้แอดจะพาทุกคนไปรู้จักกับหน่วยรบพิเศษไกบินว่าหน่วยเป็นมายังไงก่อตั้งมาจากอะไรรวมถึงการฝึกโหดแค่ไหนไปทำความรู้จักจากสิ่งที่บางอย่างเราอาจจะไม่เคยรู้และเราอาจจะได้อะไรดีๆกลับไปไม่มากก็น้อยซึ่งเชื่อว่านะคะทุกคนก็จะรู้จักหน่วยรบพิเศษอื่นๆมามากพอตัวแล้วและก็ได้รู้ว่าพวกเขาก็ฝึกโหดพอๆกันแต่วันนี้นะคะแอดจะพามารู้จักกับหน่วยไกบินแห่งกัวเตมาลาค่ะว่าฝึกโหดแค่ไหนและหน่วยนี้เป็นมาอย่างไรและก่อนที่จะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไกบินแปลว่าผู้ที่มีพละกำลังและไหวพริบเหมือนเสือ2 ตัวหน่วยไกบินก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช1974ในฐานะหน่วยปฏิบัติการต่อต้านการก่อความไม่สงบชั้นยอดของกองทัพกัวเตมาลาพวกเขาถูกใช้เพื่อจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการและฝึกอบรมพิเศษของไกบินถ้าในภาษาสเปนก็จะเรียกว่าไกบิเลสแต่ขอเรียกสั้นๆว่าหน่วยไกบินแล้วกันนะคะซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นช่วงสงครามกลางเมืองกัวเตมาลาตั้งแต่ปีคริสตศักราช1960จนถึงคริสตศักราช1996ซึ่งในขณะนั้นกองกำลังรัฐบาลบุคลากรทางทหารและกองกำลังกึ่งทหารก็มีการปะทะกันในสงครามที่โหดร้ายและไร้ความปราณีต่อกองโจรและหน่วยปฏิวัติแห่งชาติของกัวเตมาลาซึ่งต่อมากลุ่มก็ได้ก่อตั้งขึ้นโดยการรวมตัวกันของกลุ่มโจร4 กลุ่มในส่วนของสงครามกัวเตมาลาตรงนี้แอดก็จะไม่ได้เล่าในคลิปนี้นะคะแต่จะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปก็แล้วกันเพราะว่าน่าจะยาวมากเลยปฏิบัติการของหน่วยไกบินในช่วงสงครามก็ลุกลามอย่างรวดเร็วค่ะจนควบคุมไม่ได้และกลายเป็นกองกำลังที่ดุร้ายและก้าวร้าวที่สุดในขณะนั้นซึ่งแทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะว่าพวกเขาถูกจัดตั้งมาเพื่อปราบโจรเพราะว่าดุร้ายพอๆกับโจรเลยค่ะหลังจากผ่านไป36 ปีสงครามกัวเตมาลาก็สิ้นสุดลงโดยมีผู้เสียชีวิต 200,000 คนสูญหายมากกว่า 36,000 คนและมีการสังหารหมู่ที่ได้รับการยืนยันแล้วถึง626 ครั้งซึ่งมีการถูกระบุว่าอาชญากรรม 93% ที่เกิดขึ้นในช่วง20 ปีสุดท้ายของสงครามนั้นกระทำโดยหน่วยไกบินค่ะหนึ่งในเหตุการณ์ที่กระทำโดยหน่วยไกบินมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะคือการสังหารหมู่ที่โหดร้ายที่สุดในหมู่บ้านลัดดอสเอเรสในจังหวัดเปเตนพวกไกบินได้บุกทำลายล้างภายใน2 วันระหว่างวันที่6ถึงวันที่8ธันวาคม1982หน่วยไกบิน40 คนได้เข้าไปในหมู่บ้านเพื่อนำปืนไรเฟิล20 กระบอกที่ถูกกองโจรขโมยไปก่อนหน้านี้แต่ตอนนั้นบุกเข้าไปในบ้านโจรแต่ปรากฏว่าไม่พบโจรพวกเขาเลยเรียกคนในหมู่บ้านออกมารวมตัวกันแทนซึ่งด้วยความโมโหของเหล่าหน่วยไกบินในขณะนั้นพวกเขาก็ควบคุมตัวเองไม่ได้พวกเขาจึงได้ฆ่าผู้ชายผู้หญิงและเด็กแม้แต่การข่มขืนหญิงสาวบังคับให้แทงลูกโดยใช้ด้ามปืนไรเฟิลฟาดท้องหญิงตั้งครรภ์โยนเด็กที่ยังมีชีวิตอยู่ลงในบ่อน้ำหลังจากการถูกทุบตีฝังทั้งเป็นและขว้างทารกใส่กำแพงอย่างรุนแรงมีผู้เสียชีวิตมากกว่า250 รายค่ะในจำนวนนี้70 รายก็มีอายุต่ำกว่า7 ปีเท่านั้นซึ่งตามที่พวกเขาได้บรรยายตัวเองว่าหน่วยไกบินคือเครื่องจักรสังหารที่ถูกฝึกฝนมาอย่างแทบจะไร้มนุษยธรรมซึ่งสามารถทำลายมโนธรรมสำนึกได้
หรือเรียกง่ายๆก็คือความรู้สึกผิดชอบชั่วดีว่าอะไรควรทำไม่ควรทำและยืนกรานว่าความกล้าหาญเนี่ยต้องได้รับการพิสูจน์อยู่ทุกวันค่ะด้วยความน่าสะพรึงกลัวครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยพวกเขามีทักษะระดับอเมริกันเรนเจอร์หรือหน่วยจู่โจมกองทัพบกสหรัฐความก้าวร้าวระดับกรูขาอังกฤษที่มีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะทหารที่น่าเกรงขามที่สุดในโลกและความโหดร้ายของมาร่าแห่งอเมริกากลางหน่วยบัญชาการทหารเรือภาคกลางการฝึกไก่ปิ้นนะคะรวมถึงการฆ่าสัตว์แล้วกินดิบๆดื่มเลือดสดๆเพื่อแสดงความกล้าหาญความโหดร้ายทารุณอย่างถึงที่สุดของการฝึกจากวิธีการฝึกเหล่านี้เป็นการยืนยันจุดยืนหนึ่งในบัญญัติ10ประการของพวกเขาในชื่อที่เรียกว่าไก่บิ้นคือเครื่องจักรสังหารนั่นเองค่ะหน่วยไก่บิ้นยังมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งค่ะในการเอาแนวปฏิบัติสงครามยาเสพติดอันน่าสยดสยองมาใช้เช่นการตัดศีรษะของคู่ต่อสู้รวมถึงเหตุการณ์หนึ่งที่เคยเกิดขึ้นกับคน10 คนที่พบนอกเมืองเม็กซิโกซิตี้โดยการชำแหละร่างกายหรือทำให้ขาดอากาศหายใจตายอย่างช้าๆเรื่องนี้เนี่ยไม่น่าแปลกใจเลยค่ะเนื่องจากเมื่อพิจารณาถึงความโหดร้ายของการฝึกฝนของไกบินแล้วเนี่ยนับตั้งแต่ก่อตั้งหน่วยในช่วงทศวรรษ 1970 สมาชิกที่เข้าร่วมการฝึกเนี่ยก็ถูกบังคับให้ฆ่าสัตว์แม้กระทั่งกัดหัวไก่เพื่อพิสูจน์ความดุร้ายและทำการผ่าตัดตัวเองในสนามเช่นการเจาะกระสุนพวกเขาเป็นเครื่องมือหลักในการรณรงค์การเผาทำลายของรัฐบาลทหารกัวเตมาลาในช่วงทศวรรษ 1980 เพื่อต่อต้านกองโจรฝ่ายซ้ายและชุมชนที่ต้องสงสัยว่าให้การสนับสนุนพวกเขาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยยิ่งทำให้สถานการณ์ยิ่งน่าวิตกกังวลมากขึ้นค่ะเมื่อแก๊งค้ายาในเม็กซิโกเนี่ยได้รุกคืบเข้าสู่อเมริกากลางไม่ใช่แค่ไก่บิ้นในอดีตเท่านั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยกำลังแปรพักไปรับราชการที่มีรายได้มากกว่าภายใต้กลุ่มเซตัสไก่บิ้นหน่วยคอมมานโดฉาวโฉที่ตกอยู่ในสงครามยาเสพติดในอเมริกากลางซึ่งย้อนกลับไปในเดือนพฤษภาคม 1978 กลุ่มไก่บิ้นเนี่ยก็ได้เปิดฉากยิงใส่กลุ่มชาวอินเดียนเคกชีกว่า 700 คนค่ะที่ไม่มีอาวุธณจัตุรัสกลางเมืองปันโซดอันตาเบราปาสซึ่งตอนนั้นเนี่ยกลุ่มอินเดียนเคกชีเนี่ยพวกเขากำลังประท้วงการแสวงหาผลประโยชน์จากที่ดินของนักลงทุนที่ดินส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 150 คนรวมถึงผู้หญิงและเด็กโดยที่ไม่มีใครมีอาวุธเลยวันที่ 24 กันยายน 1979 เนี่ยทหาร 500 นายบุกโจมตีชาจูนค่ะขณะที่ไก่บิ้นเนี่ยหน่วยชั้นยอดของกองทัพกัวเตมาลาก็กำลังราดน้ำเบนซินใส่นักโทษอยู่เจ้าหน้าที่ได้ข่มขู่ผู้ฟังว่าเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับพวกเขาหากพวกเขาช่วยเหลือกองโจรหลังจากจุดไฟเผานักโทษและตะโกนว่ามาตุภูมิจงเจริญกัวเตมาลาจงเจริญประธานาธิบดีของเราจงเจริญกองทัพจงเจริญกองทัพก็ถอนกำลังออกไปปล่อยให้ชาวบ้านดับไฟและฝังศพผู้เสียชีวิตกันเองมาถึงการฝึกฝนอย่างดุร้ายของไก่บิ้นผู้ใฝ่ฝันนั้นนะคะใช้เวลา8 สัปดาห์ที่ทุกสิ่งในร่างมนุษย์สูญสลายไปค่ะ2 เดือนที่ทุกสิ่งดึงสัตว์ร้ายของพวกเขาออกมา8 สัปดาห์นั้นเพียงพอสำหรับการเรียนรู้การต่อสู้ในทุกสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศ8 สัปดาห์เพื่อเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นเครื่องมือสังหารที่สามารถฆ่าสัตว์ด้วยการกัดดื่มเลือดและกินซากดิบๆของมันได้และสามารถเอาชีวิตรอดได้ด้วยการดื่มปัสสาวะและฆ่ามนุษย์นับ10 คนโดยไม่คำนึงถึงอายุของพวกเขาด้วยซ้ำมันคือ8 สัปดาห์มหาโหดการฝึกหน่วยไก่บิ้นนะคะนั้นโหดร้ายมากเลยค่ะไก่บิ้นก็จะถูกแบ่งออกเป็นคู่ซึ่งแต่ละคนก็จะเป็นครูอาความหมายของครูอาก็กว้างๆเลยนะคะที่แอนหามาได้ก็น่าจะแปลว่ากินค่ะถ้าในประเทศไทยก็เปรียบเสมือนบัดดี้ก็แล้วกันนะคะซึ่งหากครูอาตัวใดตัวหนึ่งทำผิดพลาดทั้งคู่จะถูกลงโทษและอดอาหารครูฝึกจะโยนเศษอาหารลงบนพื้นเหยียบย่ำและตะโกนว่าจิกไก่และผู้เข้าร่วมหรือเรียกอีกอย่างว่าผู้ใฝ่ฝันก็จะต้องใช้ลิ้นกินอาหารจากพื้นหากตัวใดตัวหนึ่งทำถูกทั้งคู่ก็จะได้นอนบนเตียง
ส่วนที่ยากเป็นพิเศษก็คือมื้ออาหารทหารมาถึงในสภาพที่เหนื่อยล้าหิวโหยแต่มีเวลากินเพียงครึ่งนาทีในขณะที่ครูฝึกกำลังกดดันพวกเขาอยู่บางคนถึงกับอาเจียนบางคนขโมยอาหารจากเพื่อนร่วมรบนักรบได้กล่าวว่าที่นั่นคุณจะได้รู้ว่าครูอาคืออะไรพี่ชายนักรบคืออะไรถ้าเขาตายฉันก็จะตายคุณจะสูญเสียคุณสมบัติและข้อบกพร่องบางประการและสุดท้ายคุณก็จะได้เป็นไกบินอย่างสมบูรณ์ซึ่งทางเข้าศูนย์ฝึกที่อยู่ในเมืองป๊อปตูนมีป้ายเขียนว่ายินดีต้อนรับสู่นรกจริงๆแล้วศูนย์แห่งนี้มีชื่อว่าเอลอินเฟียโนหรือที่แปลว่านรกซึ่งตั้งอยู่ห่างจากเมืองหลวงของประเทศไปทางเหนือประมาณ400กิโลเมตรมีอุณหภูมิเฉลี่ย38องศาฟาเรนไฮต์และมีความชื้นสูงแต่ป้ายที่สำคัญที่สุดก็คือป้ายอีกไม่กี่ก้าวถัดมาค่ะก็คือป้ายที่เขียนว่าหากข้าก้าวไปข้างหน้าจงตามข้ามาหากข้าหยุดจงเร่งรัดข้าหากข้าถอยกลับจงฆ่าข้าซึ่งก็คือคติประจำใจของหน่วยนั่นเองค่ะการฝึกมีทั้งหมด3ระยะการฝึกระยะแรกใช้เวลา21วันระยะที่2ใช้เวลา28วันและระยะสุดท้ายใช้เวลาอีก1สัปดาห์ผู้เข้าร่วมต้องเรียนรู้ที่จะกินทุกอย่างที่มีค่ะไม่ว่าจะเป็นแมลงสาบงูหนูต้องเรียนรู้ที่จะยึดครองดินแดนของศัตรูทำลายล้างศัตรูจับตัวศัตรูและกินพวกศัตรูหากจำเป็นด้วยแต่ละคู่ของครูอาก็จะได้รับสุนัขตัวเล็ก1ตัวและถูกบังคับให้ดูแลมันหลังจากนั้นพวกเขาก็จะได้รับคำสั่งให้ฆ่ามันโดยแต่ละตัวจะถูกแทงจากนั้นพวกเขาจะได้รับคำสั่งให้กินและดื่มเลือดของมันเพื่อจบหลักสูตรพวกเขาต้องใช้เวลา2วันค่ะโดยไม่นอนในแม่น้ำที่สูงถึงคอนอกเหนือจากการกินงูมดและรากไม้แล้วหรือการเก็บน้ำค้างจากใบไม้ต้องดำเนินการโจมตีทำลายล้างปฏิบัติการข่าวกรองเจาะดินแดนของศัตรูและฝึกซ้อมยิงโดยใช้กระสุนจริงไก่บินรู้ว่าการเอาชีวิตรอดนั้นสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่การกินการดื่มหรือการนอนหลับค่ะแต่สิ่งสำคัญคือการมีกระสุนและปืนไรเฟิลที่ดีหากกลุ่มผู้สมัครมีผู้สมัครจำนวนมากจะมีผู้สมัครคนที่3หรือที่ไม่มีคู่จะผ่านเข้ารอบสุดท้ายด้วยแม้ว่าโดยทั่วไปจะมีเพียง 10% เท่านั้นที่ผ่านการเข้ารอบส่วนที่เหลือจะสอบตกถูกไล่ออกป่วยหรือแม้แต่เสียชีวิตก็ตามAlonso, CLA, Sibere Tembo, Amelele, Minaseo, Manahe, Alonso, CLA, Sibere Tembo, Amelele, Minaseo, Manahe, Alonso, CLA, Sibere Tembo, Amelele, Minaseo, Manahe, เมื่อสิ้นสุดระยะเวลา8สัปดาห์ก็จะมีอาหารค่ำตลอดทั้งคืนเสิร์ฟพร้อมเนื้ออีกัวน่าย่างเนื้อกวางและเนื้อเคแมนหลังอาหารค่ำทหารแต่ละคนก็จะดื่มบอมบาซึ่งเป็นส่วนผสมของเตกิล่าวิสกี้เหล้ารัมเบียร์และน้ำเปล่าเสิร์ฟในถ้วยไม้ไผ่ค่ะที่มีดาบปลายปืนติดอยู่ด้านนอกและรอบขอบด้านบนทหารต้องดื่มอย่างระมัดระวังเพราะหากเมาดาบปลายปืนอาจจะบาดหน้าได้หลังจากคืนสำเร็จการศึกษานี้เหล่าคอมมานโดจึงแสดงตราสัญลักษณ์ของไก่บินชาวไก่บินมีสัญลักษณ์ของตนเองคำว่ากัวสที่มีความหมายว่าเพื่อนที่แยกจากกันไม่ได้หรือเพื่อนร่วมรบตัวอักษร C หมายถึงมิตรภาพ U หมายถึงความสามัคคี A หมายถึงการสนับสนุน S หมายถึงความมั่นคงและก็มีหมวกเบเล่สีม่วงซึ่งพวกเขาเรียกว่าเป็นสีม่วงหมวกสีม่วงของพวกเขาต้องแยกออกจากกันไม่ได้และโล่ของพวกเขาก็คือคาบาบิเนอร์ซึ่งเป็นหัวเข็มขัดนิรภัยชนิดหนึ่งที่ใช้ในการปีนเขาเพื่อยึดติดกับหินซึ่งแสดงถึงความสามัคคีและความแข็งแกร่งภายในโล่บรรจุกริดซึ่งหมายถึงเกียรติยศพร้อมด้ามจับ5แฉกหมายถึงประสาทสัมผัสทั้ง5และเปลวไฟลุกโชนออกมาจากกริดเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพพื้นหลังของโล่เป็นสีน้ำเงินและสีดำสีน้ำเงินหมายถึงกลางวันเมื่อตอนที่ไก่บินปฏิบัติการในทะเลและท้องฟ้าส่วนสีดำหมายถึงกลางคืนและความเงียบงันของภารกิจยามค่ำคืนเส้นทะแยงมุมระหว่าง2สีก็คือเชือกซึ่งหมายถึงภารกิจภาคพื้นดินคำว่าไก่บินในภาษามอมหมายถึงผู้ที่มีพละกำลังและไหวพริบดูดเสือ2ตัวชื่อนี้มีที่มาจาก
ไกบินบาลัมซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งมอมผู้กล้าหาญต่อต้านผู้พิชิตชาวสเปนในศตวรรษที่ 16 ทหารจากกลุ่มชนชั้นนำนี้นะคะแสดงตราสัญลักษณ์อย่างภาคภูมิใจค่ะตราสัญลักษณ์เนี่ยเป็นรูปธนูพื้นหลังสีดำขอบสีทองพร้อมคำว่าไกบินตัวพิมพ์ใหญ่สีเหลืองสีดำหมายถึงปฏิบัติการกลางคืนสีเหลืองหมายถึงปฏิบัติการกลางวันขอบสีเหลืองหมายถึงสัปดาห์แรกของการฝึกพื้นหลังสีดำหมายถึงสัปดาห์ที่ 2 ของการฝึกและตัวอักษรหมายถึง 42 วันถัดไปซึ่งในช่วงเดือนตุลาคม 2003 นะคะประธานาธิบดีอันวาโร อาซูตัดสินใจเปลี่ยนกองทัพต่อต้านการก่อการร้ายที่น่าเกรงขามให้กลายเป็นเครื่องมือในการปราบปรามการค้ายาเสพติดแทนจึงได้มีการจัดตั้งกองพลรบพิเศษไกบินขึ้นอย่างเป็นทางการโดยใช้ชื่อเรียกที่แตกต่างกันสำหรับกองกำลังเดียวกันส่งผลให้กำลังพล 30,000 นายต้องลดจำนวนลงเหลือเพียง 15,000 นายทำให้จำนวนทหารที่เท่ากันต้องตกงานอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะส่งผลให้บางคนที่ตกงานไปทำงานเป็นทหารรับจ้างในสงครามอื่นๆเช่นสงครามในอิรักคนอื่นๆก็ถูกเกณฑ์ไปทำงานเป็นทหารรับจ้างระหว่างประเทศหรือให้กับบริษัทรักษาความปลอดภัยของเอกชนแทนแต่แหล่งงานหลักของอดีตไกบินและพวกเขาก็ยืนยันว่าจะไม่มีวันเลิกเป็นไกบินเด็ดขาดแม้จะออกจากหน่วยไปแล้วก็ตามพวกเขาได้กลับกลายเป็นอาชญากรรมที่มีองค์กรค่ะเครือข่ายการค้ายาเสพติดและมือปืนแก๊งซินาโลอาในเม็กซิโกก็ได้จ้างอดีตไกบินและกลุ่มเซตัสที่น่าเกรงขามก็ก่อตั้งโดยอดีตไกบินด้วยไกบินเป็นที่ยอมรับทั่วโลกเลยค่ะไกบินเป็นที่น่าสนใจของอาชญากรรมที่มีองค์กรซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมากเลยค่ะที่ต้องสูญเสียทรัพยากรบุคลากรไปและคิดว่ารัฐสามารถเสนอทางเลือกที่ดีกว่าได้แต่ว่ามีงบประมาณจำกัดเกินไปค่ะที่จะจ้างบุคลากรเหล่านี้ต่อไปได้เจ้าหน้าที่ทหารกัวเตมาลายอมรับว่าเงินเดือน 5,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 160,000 บาทที่ผู้ค้ายาเสพติดเสนอให้ไก่บินเพื่อเข้าร่วมกลุ่มจึงไม่ใช่เงินเล็กน้อยเลยค่ะสำหรับทหารเหล่านี้ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับการที่ต้องเกษียณอายุราชการแล้วต้องเผชิญกับการถูกรัฐทอดทิ้งในอนาคตพวกเขาจึงเลือกที่จะไปเป็นอาชญากรแทนEl lema que rige la vida de un caibil es espartano y no todos tienen el cuero para soportarlo. Si avanzo, sígueme, si me detengo, aprémiame y si retrocedo, crecimiento. Uno en la montaña se va a encontrar en situaciones en que uno no va a tener comida, no va a tener agua. El cansancio a uno lo va a abrumar, pues. Entonces, lo que se trata de inculcar en el curso Caibil es de que esta persona, aunque él se esté muriendo, aunque él se vaya arrastrando, pero él tiene que avanzar y tiene que llegar para cumplir la misión. A las 2 semanas de empezar el curso es cuando comienza lo más arriesgado. ซึ่งต้องบอกว่าหน่วยนี้นะคะก็มีทหารจากต่างประเทศเข้าร่วมด้วยเช่นกันนะคะเปิดประสบการณ์ของทหารสหรัฐอเมริกานะคะที่ได้เข้าร่วมการฝึกของหน่วยไกบินเหล่านี้ด้วยเป็นครั้งแรกในรอบกว่า25 ปีเลยค่ะที่ทหารอเมริกันก็สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนไกบินของกัวเตมาลาจ่าสิบเอกโจเอลอาร์โรดดิเกตจูเนียร์หัวหน้าทีมลาดตระเวนเรนเจอร์ประจำกองบัญชาการและกองบัญชาการกองพันที่ 2 กรมทหารเรนเจอร์ที่ 75 ฐานทัพร่วมรูอิสแมคคอร์ดรัฐวอชิงตันสำเร็จการศึกษาในเดือนธันวาคม 2012 เขาอาสาเข้าเรียนที่โรงเรียนนี้ค่ะเพราะว่าเขาต้องการความท้าทายเขาอยากทดสอบตัวเองและนั่นก็คือสิ่งที่เขาอยากทำสำเร็จในช่วงอาชีพทหารโรงเรียนไกบินก็ถือเป็นหนึ่งในหลักสูตรการทหารที่ทรงเกียรติแข็งแกร่งและทรหดที่สุดในอเมริกากลางภายใน1 สัปดาห์หลังจากเริ่มกระบวนการจ่าสิบเอกโจเอลก็มุ่งหน้าไปยังเมืองกัวเตมาลาเพื่อเริ่มการฝึกโดยไม่ได้เตรียมตัวใดๆเลยโรงเรียนไกบินยังมีความเชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์การรบในป่าและปฏิบัติการต่อต้านการก่อความไม่สงบกลยุทธ์หน่วยเล็กและนักเรียนต้องรับมือกับความเครียดทางจิตใจและจิตวิทยาและความเหนื่อยล้าทางร่างกายภารกิจของศูนย์ไกบินคือการฝึกและพัฒนากองกำลังคอมมานโดชั้นยอดการคัดเลือกสมาชิกกองทัพกัวเตมาลาให้มีความสามารถในการปฏิบัติการคอมมานโดโดยอาศัยการฝึกฝนอันยากลำบากภายใต้ความกดดันทางร่างกายและจิตใจการฝึกของเขาเริ่มต้นด้วยการแนะนำผู้ฝึกสอนของเขาขณะกลิ้งไปกลิ้งมาในแอ่งโคลนและเดินแบบเป็ดในแอ่งน้ำลึก4 ฟุตพร้อมทั้งกล่าวคำปฏิญาณและคติประจำใจของไกบินในเวลาเดียวกัน
นักเรียนต้องวิ่ง5 ไมล์ไปยังบริเวณโรงเรียนโดยหยุดพักเพื่อทำกิจกรรมนอกหลักสูตรเช่นคลานสูงและต่ำผ่านพุ่มไม้เดินเป็นขบวนแบบเป็ดในระยะทางที่ไม่ทราบแน่นอนแล้วจึงคลานต่ำในโคลนต่อไปพอเขามาถึงโรงเรียนแล้วนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของหลักสูตรจริงๆและมีทางเข้าเพียงทางเดียวคือคลานต่ำๆ400 เมตรไปยังห้องเรียนให้ได้การรับประทานอาหารยังถือเป็นความท้าทายเสมอเมื่อเข้าเรียนหลักสูตรทหารแต่โรงเรียนไกบินมีข้อกำหนดพิเศษเฉพาะตัวสำหรับนักเรียนไกบินต้องทำกิจกรรมหลายอย่างเพื่อจะได้กินอาหารวิ่ง200 ไมล์ในเวลาไม่เกิน18 นาทีในชุดต่อสู้เต็มรูปแบบดึงข้อ5 ครั้งและวิดพื้น10 ครั้งจากนั้นเดินแบบเป็ดอีก50 เมตรไปยังห้องอาหารและระหว่างรอเข้าอาคารพวกเขาต้องอยู่ในท่าเดินเป็ดเมื่อนักเรียนมาถึงห้องอาหารแล้วพวกเขาได้รับเวลา30 วินาทีในการกินอาหารเขาบอกว่าต้องกินเท่าที่เราจะกินได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่ลดน้ำหนักไปได้ถึง40 ปอนด์การฝึกอบรมระยะที่1ประกอบด้วยการเดินทัพแบบบังคับระยะทาง3 ไมล์ถึง32 ไมล์การแนะนำหลักสูตร GPS และการนำทางบนบกการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการแนะนำการลาดตระเวนการต่อสู้ระยะประชิดตัวหลักสูตรอุปสรรคและการแนะนำหลักคำสอนไกบินของการลาดตระเวนในช่วงระยะที่1ซึ่งกินเวลานาน3 สัปดาห์นักศึกษา30 คนจากทั้งหมด49 คนได้ลาออกจากหลักสูตรเพราะทนไม่ไหวระยะที่2คือระยะเกี่ยวกับภูเขาและประกอบด้วยเทคนิคการปีนเขาค่ะการปฏิบัติการทางน้ำการแนะนำการฝึกสกูบ้าการสร้างสะพานชั่วคราวการฝึกเซเร่การบุกรุกการทำความคุ้นเคยกับอาวุธการลาดตระเวนหน่วยเล็กการรื้อถอนพื้นฐานเทคนิคการเคลื่อนย้ายทางอากาศพื้นฐานการตอบสนองต่อการสัมผัสและชั้นเรียนการซุ่มโจมตีความเข้มข้นของหลักสูตรก็ลดลงบ้างค่ะในระยะที่2หลักสูตรนี้ผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อยนักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมค่ายเฉลยศึกและหลักสูตรการเอาชีวิตรอดอย่างไรก็ตามค่ะจ่าสิบเอกโจเอลก็ไม่ต้องการพูดอะไรมากมายไปกว่านี้เนื่องจากเพื่อรักษาความสมบูรณ์ของหลักสูตรเอาไว้เขาได้สัมผัสประสบการณ์การเป็นเฉลยศึกและความเครียดและปัจจัยกดดันที่เฉลยศึกอาจจะต้องเผชิญพวกเขายังได้รับการสอนวิธีแปรรูปเนื้อสัตว์และหาอาหารด้วยระยะที่2ยังใช้เวลา4 สัปดาห์และจ่าสิบเอกโจเอลต้องเผชิญกับความเครียดทั้งทางร่างกายและจิตใจเช่นเดียวกับระยะที่1มีนักศึกษาอีก4 คนค่ะที่ออกจากหลักสูตรในช่วงนี้ด้วยมีเหตุการณ์หลายอย่างค่ะเกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายของหลักสูตรซึ่งรวมถึงการลาดตระเวนครั้งสุดท้ายการซุ่มโจมตีการจู่โจมขั้นตอนการเชื่อมโยงของพรรคการเมืองการตอบสนองต่อการติดต่อและการแทรกซึมซึ่งตลอดทั้งหลักสูตรการแสดงความเข้มแข็งที่จำเป็นในการต่อสู้เพื่อเป้าหมายจ่าสิบเอกโจเอลต้องการทำภารกิจให้สำเร็จเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเขาเสมอมาเขาออกลาดตระเวนโดยสวมเพียงกางเกงในโดยไม่สวมรองเท้าเดินเฉียงผ่านพุ่มไม้ที่เต็มไปด้วยน้ำและกลิ้งไปมาบนน้ำเพื่อเสริมกำลังร่างกายแม้จะฟังดูบ้าแต่หลังจากสักพักร่างกายก็จะชาและไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆเลยการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะได้รับมอบหมายงานอะไรไม่ว่างานนั้นจะดูเป็นไปไม่ได้แค่ไหนทุกอย่างก็เป็นไปได้หากเราสามารถฝ่าฟันความเจ็บปวดและความไม่สบายเพื่อบรรลุภารกิจนี่คือสิ่งที่ทำให้ไกบินเป็นทหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจ่าสิบเอกโจเอลได้กล่าวจ่าสิบเอกโจเอลเป็นหนึ่งในนักศึกษา15 คนค่ะที่สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรนี้โดยเขาได้บอกว่าผมขอแนะนำหลักสูตรนี้ให้กับทุกคนที่อยากเข้าร่วมยังไงก็ตามคุณจะได้ผ่านการฝึกที่เข้มข้นมากซึ่งคนอื่นอาจจะมองว่าไร้มนุษยธรรมแต่นี่แหละคือการฝึกแบบทหารที่จำเป็นต้องเตรียมพร้อมสำหรับการรบผมได้มองโลกในมุมมองใหม่และได้เรียนรู้ว่าร่างกายของผมสามารถทำอะไรได้บ้างด้วยอุปกรณ์อาหารน้ำและการสนับสนุนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นจ่าสิบเอกโจเอลไม่ใช่คนแปลกอะไรค่ะในการเผชิญกับโรงเรียนทหารที่เข้มงวดแบบนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ได้สำเร็จการศึกษามาหลายหลักสูตรเลยค่ะเช่น U.S. Army Ranger Course Jump Master Course Advanced Leader Course และก็อีกหลายหลักสูตรเลยค่ะจ่าสิบเอกโจเอลได้ถูกส่งไปสนับสนุนสงครามต่อต้านการก่อการร้ายถึง6 ครั้งโดยไปประจำการที่อิรัก4 ครั้งและอัฟกานิสถานอีก2 ครั้งรวมระยะเวลาการประจำการทั้งสิ้น23 เดือนซึ่งเขาเป็นชาวเมืองเพนิตัสรัฐเท็กซัส
และอยู่ในกองทัพสหรัฐตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2005 ซึ่งต้องบอกว่าการฝึกของหน่วยไกบินก็มีผลกระทบเหมือนกันค่ะในเดือนกุมภาพันธ์ 1999 เนี่ยคณะกรรมาธิการเพื่อการชี้แจงทางประวัติศาสตร์หรือ CEH ซึ่งนำไปสู่การยุติสงครามกลางเมืองที่ยาวนานถึง 35 ปีของประเทศได้เรียกร้องความสนใจต่อความโหดร้ายของการฝึกอบรมที่จัดขึ้นโดยศูนย์ไกบินการพิสูจน์เนื้อหาที่เสื่อมเสียของการฝึกกองกำลังพิเศษต่อต้านการก่อความไม่สงบของกองทัพบกซึ่งรู้จักกันในชื่อไกบินได้ดึงดูดความสนใจของ CEH เป็นพิเศษการฝึกนี้รวมถึงการฆ่าสัตว์แล้วกินดิบๆและดื่มเลือดเพื่อแสดงความกล้าหาญความโหดร้ายทารุณอย่างที่สุดจากวิธีการฝึกเหล่านี้รายงานของคณะกรรมาการได้บันทึกตัวอย่างการสังหารหมู่พลเรือนโดยกลุ่มไกบินโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสังหารหมู่ที่โดสเอเรสในเดือนธันวาคม 1982 ในเดือนธันวาคม 1996 ไม่นานก่อนการลงนามในข้อตกลงสันติภาพของประธานาธิบดีอันวาโร อาซูก็ได้กล่าวถึงความตั้งใจค่ะที่จะรักษาหน่วยไกบินไว้ในยามสงบแต่จะอุทิศพวกเขาให้กับสงครามอีกครั้งนั่นก็คือสงครามปราบปรามยาเสพติดและอาชญากรรมในการกล่าวสุนทรพจน์ในพิธีสำเร็จการศึกษาของทหารไกบินที่เมืองปอบตุนท่านกล่าวว่าบัดนี้กองทัพสันติภาพชุดใหม่นี้จะต้องเผชิญกับศัตรูที่อาจจะแข็งแกร่งกว่าที่เราเคยเผชิญมาหลายปีเรากำลังพูดถึงผู้ค้ายาเสพติดและอาชญากรที่ต้องการกัดกร่อนประเทศพวกเขามีอาวุธอุปกรณ์และได้รับการฝึกฝนที่ดีกว่าศัตรูที่เราเคยเผชิญในอดีตแต่อย่างไรก็ตามค่ะภายใต้ข้อตกลงสันติภาพกองทัพจะถูกจำกัดให้อยู่เพียงการป้องกันการโจมตีจากภายนอกซึ่งจะขัดขวางการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติการของตำรวจภายในประเทศตามที่ประธานาธิบดีอาซูได้เสนอชื่อเสียงของไกบินทำให้โครงการอินเตอร์ดิโอเซสของนิกายโรมันคาทอลิกเพื่อการฟื้นฟูความทรงจำทางประวัติศาสตร์แนะนำให้ยุบกลุ่มในรายงานเดือนเมษายน 1998ซึ่งกองทัพบกก็ได้ปฏิเสธที่จะยุบศูนย์ฝึกและปฏิบัติการกองกำลังพิเศษซึ่งตั้งอยู่ที่เอลอินเฟียโนบริเวณใกล้กับป๊อบตุนจังหวัดเปเตนในเดือนธันวาคม 1998 มีรายงานว่ามีหน่วยไกบิน3 กลุ่มหนึ่งประกอบด้วยครูฝึกและอีก2 กลุ่มยังประกอบด้วยหน่วยคอมมานโด162นายซึ่งแต่ละกลุ่มยังก็ได้แบ่งออกเป็นหมวดละ4หมวดละ38นายและแบ่งย่อยออกเป็นหมู่9นายปัจจุบันมีหน่วยไกบินประจำการอยู่ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังรักษาสันติภาพโมนูสโกของสหประชาชาติเมื่อวันที่ 23 มกราคม 1996 หน่วยทหารไกบินจำนวน 80 นายล้มเหลวในการพยายามจับกุมนายวินเซนต์ ออตติรองผู้บัญชาการกองทัพต่อต้านของยูกันดาในอุทยานแห่งชาติการามบาของคองโกค่ะหน่วยไกบิน8นายและกองกำลังกองโจรอย่างน้อย15นายก็ได้เสียชีวิตในการยิงปะทะกันที่เกิดขึ้นด้วยอดีตสมาชิกบางคนของไกบินก็ได้สร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มค้ายาโลเซตัสเนี่ยเป็นกลุ่มพลร่มและเจ้าหน้าที่ข่าวกรองชาวเม็กซิกันชั้นยอดที่ลัดทิ้งกลุ่มกองกำลังเคลื่อนที่ทางอากาศพิเศษในปี 1999 และได้รับการว่าจ้างให้เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายโดยผู้ค้ายาของกรับคาร์เทลอย่างไรก็ตามค่ะโลเซตัสดำเนินการเป็นองค์กรอิสระตั้งแต่แยกตัวออกจากกรับคาร์เทลในต้นปี 2010 ซึ่งถ้าหากใครสนใจนะคะแล้วก็เป็นทหารอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถไปสมัครกับหน่วยนี้ได้นะคะ นี่ก็คือเรื่องราวสั้นๆของหน่วยไกบินค่ะแห่งกัวเตมาลาหน่วยหนึ่งที่เรียกได้ว่าการฝึกโหดพอตัวเลยจนถูกมองว่าไร้มนุษยธรรมแต่อย่างไรแล้วนะคะทหารที่เข้าร่วมการฝึกก็ถือว่าเต็มใจที่จะฝึกและอีกอย่างก็คือการฝึกนี้ก็ช่วยให้ทหารมีความกล้าเผชิญกับศัตรูโดยดึงเอาความดุร้ายออกมาในช่วงการรบได้เป็นอย่างดีเพราะเมื่อก้าวขาเข้าสู่สนามจริงแล้วไม่มีความเห็นใจในหมู่ศัตรูอย่างแน่นอนค่ะหากเราไม่เคยอดทนก็จะไม่กล้าพอและเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างค่ะก็แสดงความคิดเห็นกันได้เพื่อนๆนะคะชอบเรื่องราวนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันรวมถึงกดติดตาม
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยแอดขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ